ฝนตกเป็นเวลาหลายมื้อติดต่อกันส่งผลเฮ็ดให้ถนนหนทางบางสายบ่สามารถสัญจรมาได้ในรัฐฟลอริดาที่ตั้งอยู่บริเวณภาคใต้ของสหรัฐในวันพุธวานนี้อันได้บังคับให้คนขับรถหลายคนพากันเลี้ยวรถกลับและซอกหาเส้นทางอื่นสัญจรแทนได้มีการประกาศเตือนภัยน้ำท่วมกระทันหันสำหรับหลายคงเขตในเมืองไมอามีเดดเมืองโบรวัตและเมืองโคลีเออร์จนฮอดตอนบ่ายของเมื่อวันพุธวานนี้บางพื้นที่จะมีฝนตกลงมาฮอดระดับ12หา15ซมมีการคาดคะเนว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มอีกในไทยอาทิตย์นี้ทิพสุดา VOA แผนกภาษาลาววอชิงตัน